สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะคลิปในช่องมัตเตอร์คัพฝีมือแม่ทุกท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะวิธีการถักผ้าพันคอนะคะต้อนรับหน้าหนาวโดยลายที่ใช้ถักจะเป็นลายดาวนะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหมพรมวีนัส4พายค่ะประมาณ1ม้วนนะคะแล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้เป็นสีเหลือบแบบนี้ก็ได้นะคะหรือใช้เป็นไหมพรมสีพื้นก็ได้นะคะถักสลับสีเป็นลายทางก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะแล้วความยาวนะคะได้ตามความต้องการนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะจะยาว47นิ้วนะคะเพื่อนๆสามารถถักเพิ่มหรือถักสั้นกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วก็ในส่วนของด้านกว้างนะคะของตัวผ้าพันคอนะคะจะอยู่ที่8นิ้วครึ่งนะคะถึง9นิ้วนะคะแล้วตัวเข็มนะคะที่ใช้ถักค่ะจะเป็นของทิวลิปนะคะเบอร์3/0หรือ4/0ก็ได้ค่ะก่อนอื่นนะคะอยากจะให้เพื่อนๆนะคะสนับสนุนช่องมัตเตอร์คัพฝีมือแม่ด้วยนะคะโดยการกดติดตาม Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์สร้างสรรค์เป็นกำลังใจให้กับช่องนะคะในการทำคลิปถัดไปด้วยค่ะหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะคะเราไปชมคลิปกันเลยค่ะเราเริ่มต้นด้วยการทำปมไหมก่อนนะคะค่ะจากนั้นนะคะถักโซ่ยาว60โซ่ค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 56 57 58 59 60ค่ะเราถักโซ่มาได้60โซ่แล้วนะคะค่ะต่อไปนะคะให้เราเอาเล็บนะคะจิกไว้ที่โซ่หลักที่60ก่อนนะคะแล้วก็ถักโซ่เพิ่มขึ้นไปอีก6โซ่นะคะเพื่อที่เราจะขึ้นแถวที่1ค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะจากนั้นนะคะทำพอ2คอนะคะคือการพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ1แล้วก็2นะคะมาจิ้มนะคะหลักที่เราเอาเล็บจิกไว้นะคะหลักที่60ตรงนี้ค่ะปลดทีละ2ห่วงนะคะค่ะจากนั้นนะคะเราทำโซ่ไปอีก3ค่ะ2 3ค่ะแล้วก็นับข้ามไป4หลักนะคะ1 2 3 4มาจิ้มในหลักที่5นะคะนับ1 2 3 4จิ้มในหลักที่5ค่ะทำคอทอนะคะค่ะอันนี้เราจะเรียกว่าครึ่งลายนะคะเราเริ่มต้นด้วยครึ่งลายค่ะต่อไปนะคะเราจะทำลายเต็มนะคะโดยใช้โซ่3ค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะข้ามไป4หลักนะคะ1 2 3 4มาจิ้มหลักที่5นะคะเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะปลดทีละ2ห่วงค่ะ1 2 3จะได้ปลด3ครั้งนะคะจากนั้นนะคะให้เราทำโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5นะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะมาจิ้มที่หลักเดียวกันนะคะปลดทีละ2ห่วงค่ะค่ะจากนั้นนะคะให้ทำโซ่3ค่ะ1 2 3นะคะแล้วก็นับไป4หลักค่ะ
1 2 3 4มาจิ้มหลักที่5นะคะทำคอทอค่ะ1 2 3 4 5ทำคอทอนะคะค่ะตรงนี้นะคะเราได้ลายเต็มแล้วนะคะ1ลายนะคะจะมีอยู่3ช่องตรงนี้ค่ะช่องแรกนะคะจะโซ่3นะคะช่องที่2จะโซ่5ค่ะช่องที่3ก็โซ่3นะคะลายถัดไปทำเหมือนกันเลยค่ะต่อด้วยโซ่3ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะเว้นไป4หลักค่ะ1 2 3 4มาจิ้มหลักที่5นะคะปลดทีละ2ห่วงค่ะโซ่5ค่ะ3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะมาจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะเว้นไป4หลักนะคะ1 2 3 4มาทำคอทอนะคะค่ะเราได้ลายที่2แล้วนะคะต่อไปเราทำต่อเลยค่ะโซ่3ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะนับไป4หลักค่ะ1 2 3 4มาปักหลักที่5นะคะปลดทีละ2ห่วงค่ะโซ่5ค่ะ1 2 3 4 5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะมาจิ้มที่หลักเดิมค่ะโซ่3ค่ะนับไปเว้นไป4หลักนะคะ1 2 3 4มาปักหลักที่5ค่ะทำคอทอค่ะทำลายต่อเลยค่ะโซ่3ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งเว้น4หลักค่ะ1 2 3 4มาปักหลักที่5ปลดทีละ2ห่วงค่ะโซ่5ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งค่ะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะเว้นไป4หลักค่ะ1 2 3 4ปักหลักที่5ค่ะทำคอทอค่ะโซ่3นะคะพันหัวเข็ม2ครั้งเว้นไป4ค่ะปักหลักที่5นะคะโซ่5ค่ะทำคอทอพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะจิ้มที่หลักเดิมค่ะกดทีละ2ห่วงค่ะโซ่3ค่ะนับไป4หลักค่ะ1 2 3 4จิ้มหลักที่5นะคะทำคอทอค่ะในลายสุดท้ายนะคะเราจะทำครึ่งลายนะคะเริ่มต้นด้วยโซ่3ค่ะพอ2คอนะคะเว้นไป4หลักค่ะ1 2 3 4มาจิ้มที่หลักที่5หลักสุดท้ายนะคะ
ค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาปลดทีละ2ห่วงค่ะค่ะจากนั้นทำโซ่2ค่ะพอ2คออีกครั้งหนึ่งค่ะที่หลักเดิมนะคะในแถวที่1นะคะเราก็ได้ลายแล้วนะคะเป็นแบบนี้ค่ะแถวที่1นี่เราลองวัดดูนะคะว่าจะได้ความยาวเท่าไหร่ประมาณ8 นิ้วครึ่งนะคะ8 นิ้วครึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในแถวที่2กันต่อเลยค่ะแถวที่2นะคะเราจะขึ้นด้วยโซ่4ค่ะ1 2 3 4จากนั้นพลิกงานนะคะแล้วก็ทำพอ2คอค่ะมาจิ้มตรงที่เป็นมุมนะคะเป็นมุมรอยต่อระหว่างลายนะคะของแถวที่ผ่านมานะคะคือตรงนี้นะคะจิ้มตรงที่หลักที่เป็นคอทอค่ะแล้วก็ปลดทีละ2ห่วงนะคะค่ะจากนั้นนะคะทำโซ่5ค่ะแล้วก็พอ2คอนะคะจิ้มลงไปที่หลักเดิมเลยนะคะตรงนี้ค่ะโซ่3ค่ะโซ่3ตรงนี้นะคะเราจะมาคอทอนะคะตรงหลักที่เป็นดอกตรงกลางนะคะที่เป็นดอกตรงกลางนะคะทำคอทอไปเลยค่ะค่ะลายก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะทีนี้ในลายถัดไปนะคะเราก็ทำโซ่3ค่ะ1 2 3นะคะทำพอ2คอค่ะมาจิ้มตรงมุมนะคะระหว่างดอกนะคะคือมุมตรงนี้นะคะจิ้มตรงจุดที่เป็นคอทอค่ะค่ะจากนั้นโซ่5นะคะทำพอ2คอค่ะจิ้มลงไปที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะจิ้มลงไปนะคะที่โซ่มุมของยอดดอกแถวที่แล้วค่ะค่ะทำดอกถัดไปเลยค่ะโซ่3ค่ะพอ2คอนะคะจิ้มลงไปที่มุมนะคะโซ่5ค่ะทำพอ2คอค่ะจิ้มไปที่หลักเดียวกันนะคะค่ะโซ่3ค่ะค่ะตรงนี้นะคะทำคอทอนะคะตรงยอดของดอกนะคะค่ะเรามาถึงช่วงลายสุดท้ายของแถวที่2แล้วนะคะเริ่มต้นด้วยโซ่3ค่ะทำพอ2คอนะคะไปจิ้มที่หลักที่เป็นมุมคอทอนะคะสุดท้ายเลยนะคะค่ะแล้วก็โซ่5ค่ะ4 5ทำพอ2คอนะคะจิ้มที่หลักเดียวกันค่ะค่ะจากนั้นนะคะโซ่3ค่ะเราจะจบลายแล้วนะคะตรงนี้นะคะ
ให้มาทำคอทอนะคะ โดยเว้นโซ่ตรงเนี้ยไป2โซ่ค่ะมาจิ้มโซ่ที่3นะคะ1 2 3จิ้มโซ่ที่3ตรงนี้ค่ะแล้วก็ทำคอทอค่ะค่ะลายของแถวที่2ก็จะจบแบบนี้นะคะแถวที่3นะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่6ค่ะ2 3 4 5 6จากนั้นพลิกงานนะคะแล้วก็ทำพอ2คอค่ะมาจิ้มที่หลักเดิมนะคะตรงนี้นะคะค่ะจากนั้นค่ะทำโซ่3ค่ะ2 3นะคะมาคอทอที่มุมยอดของดอกนะคะค่ะแถวที่3ก็จะเป็นแบบนี้นะคะที่เริ่มต้นไว้นะคะต่อไปเราก็จะเริ่มทำลายต่อเลยนะคะเริ่มต้นที่โซ่3ค่ะ1 2 3นะคะพอ2คอค่ะมาจิ้มที่หลักที่เป็นคอทอนะคะตรงนี้นะคะโซ่5ค่ะ4 5พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะจิ้มที่หลักเดิมค่ะโซ่3นะคะค่ะเราจะทำคอทอนะคะตรงหลักที่เป็นโซ่มุมของดอกด้านบนนะคะค่ะได้ลายที่2แล้วเป็นแบบนี้นะคะค่ะต่อไปค่ะลายต่อไปนะคะทำโซ่3ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะมาจิ้มที่หลักที่เป็นคอทอนะคะโซ่5ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะจิ้มหลักเดิมค่ะที่เป็นคอทอค่ะหลักเดียวกันเลยนะคะโซ่3ค่ะตรงนี้เราจะจบลายด้วยคอทอนะคะตรงตัวที่เป็นโซ่นะคะค่ะเราก็ได้ลายที่2ดอกที่2แล้วนะคะค่ะทำดอกถัดไปเลยค่ะโซ่3ค่ะพอ2คอนะคะจิ้มลงไปหลักที่เป็นคอทอค่ะทำแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะโซ่5ค่ะทำพอ2คอนะคะจิ้มที่หลักเดียวกันนะคะโซ่3ค่ะมาคอทอตรงหลักที่เป็นโซ่นะคะค่ะจากนั้นทำลายถัดไปเลยนะคะขึ้นโซ่3ค่ะทำพอ2คอค่ะมาจิ้มตรงหลักที่เป็นคอทอนะคะโซ่5ค่ะทำพอ2คอค่ะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะ
ทำคอทอที่เป็นหลักของโซ่ห้านะคะทำลายถัดไปเลยค่ะโซ่สามค่ะพอสองคอค่ะจิ้มหลักที่เป็นคอทอนะคะโซ่ห้าค่ะพอสองคอค่ะจิ้มหลักเดิมนะคะโซ่สามค่ะมาคอทอหลักที่เป็นโซ่ห้านะคะค่ะเรามาถึงลายสุดท้ายแล้วนะคะโซ่สามค่ะพอสองคอนะคะพอสองคอตรงนี้นะคะให้เหลือโซ่ที่เป็นมุมนะคะเอาไว้หนึ่งโซ่นะคะคือโซ่นี้นะคะให้จิ้มโซ่ที่สามนะคะนับจากตรงนี้1 2 3นะคะแล้วก็กดทีละ2ห่วงค่ะโซ่2ค่ะทำพอ2คอนะคะจิ้มลงไปที่หลักเดียวกันเลยค่ะค่ะเราก็ได้แถวที่3แล้วนะคะลายของแถวที่3ค่ะแบบนี้นะคะแถวที่4นะคะเราจะขึ้นด้วยโซ่4ค่ะพลิกงานนะคะทำพอ2คอค่ะมาจิ้มตรงหลักที่เป็นคอทอนะคะหลักนี้ไม่ใช่นะคะให้มาจิ้มที่หลักตรงนี้คอทอที่เป็นแกนของดอกเลยนะคะค่ะจากนั้นโซ่5ค่ะทำพอ2คอนะคะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะจากนั้นมาคอทอนะคะหลักที่เป็นโซ่5นะคะกรีบด้านบนของดอกเลยนะคะค่ะเราได้ลายที่1แล้วนะคะเป็นแบบนี้นะคะของแถวที่4นะคะค่ะต่อไปนะคะลายต่อไปนะคะก็ต่อด้วยโซ่3ค่ะทำพอ2คอค่ะจิ้มลงไปที่คอทอนะคะเว้น1คอทอนะคะมาจิ้มคอทอที่2ตรงนี้ค่ะโซ่5ค่ะพอ2คอนะคะที่หลักเดิมค่ะโซ่3นะคะมาคอทอที่โซ่5ที่เป็นกลีบด้านบนของดอกนะคะค่ะเราได้ลายที่2ดอกที่2แล้วนะคะนี้จะเป็นดอกที่1ค่ะนี่จะเป็นดอกที่2ค่ะถักดอกที่3ต่อไปเลยค่ะแล้วก็ถักจนจบแถวที่4เลยนะคะเริ่มด้วยโซ่3ค่ะทำพอ2คอนะคะเว้นคอทอตรงนี้นะคะมาที่คอทอที่2ค่ะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะทำคอทอนะคะที่กลีบดอกด้านบนนะคะค่ะได้ลาย
ที่3แล้วนะคะลายต่อไปนะคะก็โซ่3ก่อนนะคะพอ2คอค่ะเว้น1คอทอตรงนี้นะคะมาจิ้มคอทอที่2นะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะทำคอทอนะคะที่มุมกีบดอกด้านบนนะคะแล้วก็อันนี้คือดอกที่เราทำเมื่อกี้นะคะค่ะแล้วก็ทำดอกต่อไปนะคะโซ่3ค่ะพอ2คอค่ะเว้นคอทอตรงนี้นะคะตรงนี้เว้นนะคะมาจิ้มที่คอทอนี้ค่ะโซ่5ค่ะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะจิ้มที่หลักเดียวกันเลยค่ะโซ่3ค่ะมาที่กลีบดอกด้านบนที่เป็นโซ่5นะคะโซ่3นะคะพอ2คอค่ะเว้นคอทอตรงนี้นะคะมาจิ้มคอทอตรงนี้ค่ะคอทอที่เป็นแกนของดอกนะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะจิ้มที่หลักเดียวกันนะคะโซ่3ค่ะเราจะมาทำคอทอนะคะโดยเว้นไว้2หลักนะคะโซ่2หลัก1 2มาจิ้มที่โซ่หลักที่3นะคะตรงนี้ค่ะคอทอค่ะเราจบลายของแถวที่4แล้วนะคะได้แบบนี้ค่ะทีนี้นะคะในแถวที่5ขึ้นไปนะคะเราจะทำแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะกับแถวที่3และ4ค่ะจนได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะก็เราค่อยมาจบแถวกันนะคะค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูอีก2แถวนะคะค่ะแถวที่5นะคะเราจะขึ้นด้วยโซ่6ค่ะพลิกงานนะคะทำพอ2คอค่ะที่หลักเดียวกันนะคะจากนั้นโซ่3ค่ะแล้วก็มาคอทอนะคะตรงหลักนี้ค่ะหลักที่เป็นโซ่5ของดอกด้านบนนะคะจากนั้นนะคะเราทำดอกต่อไปนะคะขึ้นโซ่3ค่ะพอ1คอพอ2คอนะคะพอ2คอข้ามคอทอตรงนี้ไปนะคะมาจิ้มคอทอที่เป็นคอทอที่2นะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะมาคอทอนะคะตรงโซ่5ที่เป็นดอกด้านบนนะคะ
กลีบดอกด้านบนนะคะโซ่3ค่ะขึ้นดอกใหม่ค่ะพอ2คอนะคะที่คอทอที่2นะคะคือจุดนี้นะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะมาจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะคอทอค่ะที่ดอกด้านบนนะคะกลีบดอกด้านบนนะคะอันนี้ในแถวที่5นะคะเราก็ได้ลายมา2ดอกแล้วนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวจะถักต่อไปให้จบแถวเลยนะคะของแถวที่5ค่ะโซ่3ค่ะพอ2คอค่ะที่คอทอตรงนี้นะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะที่หลักเดียวกันนะคะโซ่3ค่ะมาทำคอทอนะคะที่กลีบดอกด้านบนนะคะแล้วก็ขึ้นลายต่อไปค่ะโซ่3ค่ะพอ2คอค่ะมาที่คอทอหลักที่2นะคะเว้นคอทอ1อันมาคอทอที่หลักที่2ตรงนี้ค่ะโซ่5นะคะพอ2คออีกครั้งค่ะที่หลักเดียวกันค่ะโซ่3ค่ะมาคอทอที่กลีบดอกด้านบนนะคะโซ่3ค่ะเพื่อขึ้นลายถัดไปนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะมาจิ้มที่หลักที่2ตรงนี้นะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะมาทำคอทอนะคะที่กลีบดอกด้านบนสุดนะคะค่ะจากนั้นโซ่3ค่ะเราจะทำอีกครึ่งลายที่เหลือนะคะพอ2คอค่ะเราจะเหลือโซ่ด้านล่างอันนี้ไว้1หลักนะคะแล้วเราก็มาจิ้มหลักถัดมาตรงนี้ค่ะค่ะจากนั้นเราทำโซ่2นะคะทำพอ2คอค่ะจิ้มลงไปที่หลักเดียวกันเลยนะคะอันนี้คือแถวที่5นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำแถวที่6ให้ดูนะคะแถวที่6นะคะเริ่มต้นด้วยโซ่4ค่ะพลิกงานนะคะทำพอ2คอค่ะค่ะเรามาจิ้มตรงหลักที่เป็นคอทอหลักที่2ตรงนี้ไม่ใช่นะคะมาจิ้มคอทอตรงนี้ค่ะโซ่5ค่ะพอ2คอนะคะที่หลักเดิมค่ะ
โซ่3นะคะ ที่กลีบดอกบนค่ะดอกที่1นะคะลายที่1ของชั้นที่6ได้แล้วนะคะต่อไปโซ่3ค่ะพอ2คอค่ะมาจิ้มที่คอทอตรงนี้นะคะ1 2 3 4 5ทำพอ2คอค่ะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3คอทอที่กลีบบนที่เป็นโซ่5นะคะแล้วก็โซ่3ค่ะขึ้นลายใหม่นะคะพอ2คอค่ะหลักที่เป็นคอทอนะคะโซ่5ค่ะทำพอ2คอค่ะที่หลักเดิมค่ะโซ่3นะคะเนี่ยค่ะหลักที่เป็นโซ่5กลีบบนของดอกนะคะแล้วก็โซ่3ทำลายถัดไปค่ะทำพอ2คอค่ะมาจิ้มตรงหลักที่เป็นคอทอนะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะจิ้มที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะมาคอทอตรงหลักที่เป็นโซ่5กลีบดอกด้านบนนะคะโซ่3ค่ะเพื่อขึ้นดอกไม้ค่ะทำพอ2คอค่ะจิ้มตรงหลักที่เป็นคอทอนะคะคือตรงนี้นะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะที่หลักเดิมนะคะโซ่3ค่ะจิ้มที่หลักที่เป็นดอกบนนะคะกลีบดอกด้านบนนะคะคอทอนะคะทำคอทอต่อไปโซ่3ค่ะขึ้นดอกใหม่ค่ะพอ2คอค่ะมาที่คอทอนะคะหลักที่เป็นคอทอนะคะโซ่5ค่ะพอ2คอค่ะที่หลักเดิมค่ะโซ่3นะคะเรามาทำคอทอนะคะตรงนี้นะคะจะข้าม2โซ่นะคะ1 2แล้วก็มาจิ้มโซ่ที่3นะคะทำคอทอค่ะค่ะเราได้งานมาถึงแถวที่6แล้วนะคะเห็นลายแล้วนะคะค่ะเป็นแบบนี้ค่ะแถวต่อไปแถวที่7 8ก็ทำแพทเทิร์นเดียวกันเลยนะคะกับแถวที่3และ4นะคะทำซ้ำจนได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะเมื่อเราได้นะคะความยาวของผ้าที่เราต้องการแล้วนะคะ
เราก็จะมาถักแถวจบกันนะคะ อันนี้คือแถวสุดท้ายที่เราถักได้นะคะ เราจะมาถักแถวจบกันให้เป็นลักษณะเหมือนแถวเริ่มต้นแบบนี้ค่ะ แถวจบนะคะเริ่มต้นนะคะด้วยโซ่4ค่ะเสร็จแล้วพลิกงานนะคะให้เรานะคะจะเห็นลายเป็นแบบนี้นะคะช่องที่ช่องที่เป็นช่องโซ่ตรงนี้นะคะให้เราข้ามไป2ช่องนะคะแล้วก็มาคอทอตรงหลักที่เป็นหลักคอทอนะคะแบบนี้นะคะค่ะทำคอทอค่ะจากนั้นถักโซ่ไปอีก4ค่ะทีนี้ลายถัดไปนะคะที่เห็นนะคะมันก็จะมีช่องนี้นะคะแล้วก็ช่องที่เป็นโซ่5นะคะให้เรามาคอทอตรงช่องที่เป็นโซ่5ตรงนี้ค่ะคอทอเลยค่ะลายก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะต่อไปถักโซ่อีก4ค่ะให้ข้าม2ช่องนี้นะคะมาทำคอทอหลักที่เป็นคอทอค่ะโซ่อีก4ค่ะค่ะข้าม1ช่องนะคะมาคอทอหลักที่เป็นโซ่5นะคะแล้วก็โซ่4ค่ะข้ามตรงนี้นะคะข้ามตรงนี้นะคะมาคอทอหลักที่เป็นคอทอค่ะทำอย่างนี้จนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะค่ะหลักสุดท้ายนะคะมาถึงแล้วนะคะเราก็โซ่4เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าหลักตรงนี้นะคะเราจะข้ามช่องนี้นะคะแล้วก็มาคอทอตรงโซ่ที่3นะคะเราจะเว้นไป2โซ่1 2แล้วก็มาจิ้มตรงโซ่ที่3นะคะตรงนี้แล้วก็คอทอค่ะจบแถวในหลักสุดท้ายนะคะเราจะถักขอบนะคะของผ้าพันคอทั้ง4ด้านเลยนะคะโดยถักต่อจากที่เราถักแถวจบไปแล้วนะคะเราก็มาที่ด้านข้างเลยค่ะให้ขึ้นโซ่1ไว้นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะทำคอทอ4ครั้งค่ะลงไปในทุกช่องเลยนะคะ1 2 3 4ค่ะแล้วที่จุดเชื่อมตรงนี้นะคะให้ทำคอทอ1ครั้งค่ะแล้วก็ในช่องถัดไปก็4คอทอนะคะ
ค่ะแล้วก็จุดเชื่อมก็1คอทอค่ะ1 2 3 4ค่ะจะได้เป็นลักษณะขอบเป็นแบบนี้นะคะเมื่อเราถักคอทอมาได้ด้านที่1นะคะซึ่งเป็นด้านยาวตรงนี้นะคะจบแถวแล้วนะคะเรามาถึงมุมนะคะตรงนี้ให้เราใส่คอทอไว้ที่ตรงมุมก่อน1ครั้งค่ะจากนั้นทำโซ่5ค่ะเมื่อเราได้โซ่5แล้วนะคะให้ใช้เข็มนะคะมาจิ้มตรงฐานโซ่นะคะที่เราขึ้นไว้นะคะได้2ห่วงแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยค่ะจากนั้นนะคะทำคอทอที่หลักเดิมตรงมุมนี้อีก1ครั้งนะคะเราจะได้มุมเป็นแบบนี้นะคะเหมือนทำปมค่ะแต่ว่าทำปุ่มจะใหญ่สักหน่อยนะคะจะได้ไม่แข็งเนาะแล้วก็ในช่องถัดไปก็ทำ4คอทอเหมือนเดิมนะคะด้านที่เรากำลังถักตรงนี้นะคะจะเป็นด้านสั้นนะคะหรือจะเป็นด้านชายของผ้าพันคอแล้วนะคะตรงนี้เราจะทำปมค่ะแบบนี้นะคะ5โซ่ค่ะจากนั้นนะคะใช้เข็มนะคะจิ้มที่2ห่วงตรงหลักของโซ่นะคะที่เราขึ้นไว้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลอดผ่านเลยค่ะได้แบบนี้นะคะก็มาคอทอตรงหลักที่เป็นรอยเชื่อมของทุกๆกีบนะคะ1ครั้งก็จะได้ปมตรงนี้นะคะจากนั้นทำอีก4คอทอค่ะในช่องถัดไปจากนั้นก็โซ่5ค่ะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มที่2ห่วงนะคะที่ฐานของโซ่นะคะเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยค่ะแล้วก็ทำคอทอที่รอยเชื่อมนะคะตรงนี้1ครั้งและทำ4คอทอนะคะในช่องว่างค่ะจากนั้นก็โซ่5นะคะเราจะทำแบบนี้จนจบแนวแถวจนถึงมุมเลยนะคะถึงมุมตรงนี้นะคะเราก็จะได้ชายเป็นแบบนี้ค่ะในด้านชายด้านสั้นตรงนี้นะคะเรามาถึงตรงหัวมุมแล้วนะคะตรงหัวมุมนี้นะคะเราทำคอทอไปก่อน1ครั้งค่ะที่ตรงช่องมุมค่ะจากนั้นโซ่5นะคะแล้วก็มาจิ้มตรง2ห่วงที่เป็นฐานของโซ่นะคะที่เราขึ้นไว้เมื่อกี้เกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง3ห่วงเลยค่ะจากนั้นนะคะเราก็ทำคอทอซ้ำที่จุดตรงมุมเดิมตรงนี้อีก1ครั้งค่ะก็จะได้มุมที่เป็นปม5นะคะโซ่5นะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาทำต่อด้านข้างนะคะที่เป็นแนวยาวนะคะด้านยาวตรงนี้ค่ะทำเหมือนเดิมนะคะกับ
ด้านยาวของฝั่งแรกนะคะที่เราทำค่ะก็คือคอทอนะคะ4 ครั้งในแต่ละช่องนะคะตรงนี้เราจะเห็นชายไหมที่เราขึ้นต้นเอาไว้นะคะให้เราเก็บไปพร้อมกันเลยนะคะ1 2 3 4ค่ะแล้วตรงมุมที่เป็นจุดเชื่อมของแต่ละกลีบตรงนี้ค่ะทำ1 คอทอค่ะแบบนี้นะคะแล้วในช่องถัดไปก็4 คอทอค่ะ1 2 3 4 คอทอตรงจุดเชื่อมนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็4 คอทอนะคะแล้วก็1 คอทอ4 คอทอไปจนจบแถวแนวยาวตรงนี้เลยนะคะเราถักด้านที่3ซึ่งเป็นด้านยาวนะคะมาสุดแถวแล้วนะคะเหลือด้านสุดท้ายนะคะที่เป็นด้านชายของผ้าพันคอนะคะด้านที่4ตรงนี้นะคะเราก็มาเริ่มต้นกันตรงจุดมุมนะคะเราจะทำคอทอที่จุดมุมไป1 ครั้งก่อนค่ะจากนั้นโซ่5นะคะแล้วก็เอาเข็มมาจิ้มตรง2 ห่วงตรงฐานของโซ่ที่เราขึ้นไว้นะคะลอดผ่าน3 ห่วงเลยค่ะจากนั้นทำคอทอนะคะ4 ครั้งในช่องว่างนะคะค่ะแล้วก็โซ่5ค่ะแล้วก็คอทอนะคะที่จุดที่เป็นเชื่อมต่อดอกของทุกกลีบนะคะ1 ครั้งค่ะแล้วก็คอทอในช่องว่างอีก4นะคะโซ่5ค่ะคอทอค่ะแล้วก็คอทออีก4 ครั้งในช่องว่างค่ะเราจะทำแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะค่ะเรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะของด้านที่4แล้วนะคะเราก็ทำคอทอ4 ครั้งลงไปนะคะจากนั้นเราทำคอทออีก1นะคะที่ช่องตรงมุมของลายนะคะจากนั้นโซ่5ค่ะ
แล้วก็คอทอสุดท้ายนะคะที่หลักเดียวกันค่ะแล้วก็ตัดไหมเลยค่ะจากนั้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเกี่ยวไหมลอดผ่านนะคะลอดผ่านตรงโซ่ที่เราขึ้นหลักแรกเอาไว้นะคะตรงนี้นะคะ2 เส้นเลยแบบนี้นะคะแล้วก็เอาเข็มนะคะมาจิ้มตรงหลักสุดท้ายด้านนอกตรงนี้นะคะแต่ว่าเราแทงเข็มขึ้นมานะคะค่ะแทงเข็มขึ้นมานะคะแล้วก็เกี่ยวปลายไหมลงไปค่ะรอยต่อของเราก็จะเนียนๆอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็เก็บปลายไหมตรงนี้ได้เลยค่ะเอาเข็มนะคะร้อยปลายไหมนะคะแล้วก็มาซ่อนไหมตรงนี้นะคะเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผ้าพันคอลายดาวของเรานะคะชายผ้าพันคอก็จะเป็นแบบนี้ค่ะมีปมนะคะปมโซ่5 ห่วงนะคะแล้วก็มีขอบด้านข้างนะคะด้านที่เป็นแนวยาวนะคะทั้ง2 ด้านเลยค่ะยาวมาเป็นแบบนี้ความยาวของผ้าพันคอก็ตามความต้องการของเพื่อนๆเลยนะคะว่าต้องการยาวแค่ไหนก็ถักเพิ่มแถวขึ้นไปได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับผ้าพันคอที่เราถักไว้ใช้สำหรับหน้าหนาวของเรานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงท้ายคลิปนี้เลยค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่มีให้กับช่องนะคะในการสร้างสรรค์ทำคลิปถัดไปนะคะสุดท้ายนี้นะคะจากลากันด้วยสวัสดีมีความสุขทุกท่านเลยค่ะ